มองแบบอยู่นอกนะคิวเต็มเลยคนหลายแห่งคนเป็นล้านนะคนเป็นล้านอีกแล้วใจที่เราถูกต้องเขาตื่นแบบโคตรเศร้าเลยเนาะมื้อนี้แบบฟ้ายังบ่ทันแจ้งดีอีกซ้ำหนาวบ่มื้อนี้เดย์3แล้วเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้เขาตื่นเช้าเป็นพิเศษมื้อนี้เขาตื่นประมาณ6 โมงเช้าที่สุดเลยเดี๋ยวเขาจะไปคาเฟ่นะเพราะว่าคาเฟ่นี่เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าต้องได้แบบจองคิวนะก็เลยอยากไปเช้าเนี่ยเพราะว่าต้องได้ทำเวลานิดนึงถ้าไปสวยมันอาจจะคิวยาวนี่ว่าถ้าไปเช้าๆไปเสียอาจจะคิวบ่ยาวละเคยไปอ่านในรีวิวเนาะเขาจะว่าบางเทื่อแบบถ่ายคิวฮอต2-3 ชั่วโมงขนาดบางคนนะตื่นมาพร้อมกับอากาศแบบว่าหนาวๆเย็นๆเนาะแล้วก็แบบอาการเจ็บคอเล็กน้อยเมื่อนี้การเดินทางของเราเนาะก็สิใส่ขึ้นมาจะลองขึ้นรถเมล์เบิ่งปกติแบบมาเที่ยวเกาหลีบ่ค่อยได้ขึ้นรถเมล์นะแต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้จะลองเบิ่งว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ใส่บัตรที่มานี่คือเก่าสำหรับรถเมล์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการใช้เดินทางอยู่ในเกาหลีรถเมล์อยู่นี่ค่อนข้างตรงเวลาและบางเทื่อเราก็สามารถประหยัดเวลาได้กว่าการขึ้นรถไฟอีกและเราก็บ่ต้องย่างขึ้นลงสถานีซับเวย์เนาะทุกคนก็จะฮู้ว่าเวลามาเที่ยวเกาหลีถ้าขึ้นรถไฟก็คือต้องได้ย่างหลายเติบแต่ว่าข้อจำกัดก็คือบนนั่งค่อนข้างน้อยแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะได้ยืนรถเมล์ก็ค่อนข้างขี่ไวแล้วก็แบบเบรกตลอดเราก็ต้องได้แบบว่าอาศัยแบบว่าการทรงตัวเด้เสียและป้ายรถเมล์ก็จะเป็นภาษาเกาหลีเกือบทั้งหมดแต่บีคิดว่าการใช้ก็บ่ยากถ้าเราโหลดแอป Naver Map มาใช้ก็สามารถเข้าใจง่ายอยู่เป็นยังไงประสบการณ์ขึ้นรถเมล์ครั้งแรกตอนนี้พร้อมกำลังเอาขนมแล้วก็กำลังสิไปจ่ายเงินเดี๋ยวเบิ่งรุ่นกันนะครับซึ่งบนน้ำเพราะว่าแบบคนค่อนข้างเต็มเลย
ได้บอลนังเสยแบบที่คือเราซีบอลนังใช่ไหมเราได้แบบได้ตัวเบอร์หนึ่งอีกเลยความแบบโชคดีผมมันนี้เลยเดี๋ยวเขากำลังทาเครื่องดื่มอยู่ละกันเดี๋ยวเครื่องดื่มแล้วเขาจะอาจจะเอิ้นเขาแต่เขารู้สึกแบบโชคดีขนาดได้แบบได้โตขนาดที่คือซีบมีโตใช่ไหมตอนทำมาเนาะยังบุมมีคิวอยู่นอกเธอจะเมื่อกี้เห็นบอลแบบอยู่นอกนะคิวเต็มเลยได้คิวแบบโคตรยาวเลยตอนนี้แบบได้กาแฟมาแล้วนะของบีเป็นสั่งเป็นโอ๊ตลาเต้เนาะอีกจองหนึ่งก็เป็นลาเต้ธรรมดาเดี๋ยวฉันลองซีมตัวนี้ก่อนแซ่บเนาะกาแฟแบบนุ่มๆนุ่มๆฉันลองซีมตัวกาลิกเบรดอ๋อพูดได้ข้างในมันจะเป็นแบบเป็นครีมชีสแล้วก็ฟอนแบบโคตรใหญ่เลยกินยังไงวะเราบางไงข้างในเป็นแบบข้างในมันจะเป็นครีมชีสแล้วก็อันนี้มีหอมบัวหอมเป็นแบบเค็มตัวนี้แซ่บหอมตัวนี้เป็นมีอย่างเกาะบลูเบอร์รี่อย่างสักอย่างข้างลุ่มน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกับแป้งพายเนาะแล้วก็ทั้งเทิงก็จะเป็นนอนเดรี่วิปเนาะเป็นแบบวิปครีมจากนมโอ๊ตสำหรับคาเฟ่โอเนียนก็มีหลายสาขาแต่ว่าเมื่อนี้ที่เรามาก็เป็นสาขาอันกุ๊กมีคือว่าสาขานี้ค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็มีบอลนางหลายดีพนักงานก็บริการดีเนาะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็น่ารักแล้วก็ทุกคนเห็นว่าแบบคิวหลายไปสิขนาดบ่ต้องย่านว่าแบบเวลาเฮามานั่งแล้วเขาจะมาเล็งเฮาออกอย่างสิเพราะว่าคิวที่เขาจะปล่อยให้เขามานั่งในห้างก็คือว่าต้องได้แบบไปตามคิวแล้วเขาจะบ่เล็งเฮาแล้วก็ถ้าทุกคนมากินคาเฟ่เกาหลีอย่าลืมด้วยว่าต้องได้เอาถาดแล้วก็เอาเครื่องดื่มที่เฮากินขนาดกลับไปส่งแบบซี่ทุกห้างเลยสำหรับไผสิมาห้างคาเฟ่โอเนียนนอนบีแนะนำให้มาตอนแบบเช้าๆเลยเพราะว่าคิวจะบ่หลายแล้วก็จะสามารถแบบเลือกขนมแล้วก็เข้าไปนั่งได้เลยแต่ถ้าหากว่ามาซ่าเนาะทุกคนก็จะเห็นคิวหมดคนนะมาท่าหลายหลังจากนี้ทุกคนเห็นนี่ว่าคือคิวหลายแล้วบอกแต่ว่าคิวนะยาวออกไปทางนอกอีกคิวจะไปเรื่อยๆไปสิเลยยังบ่หมดยังออกมานอกพี่อีกเนาะโชคดีที่เฮามาแต่เช้าถ้าหากว่าเฮามาซ่ากว่านี้อีกประมาณ15นาทีหรือ3นาทีนะก็คือสิต้องได้ถ่ายคิวประมาณ1หรือว่า2ชั่วโมงพุ่นแหละสำหรับใครที่เป็นสายคาเฟ่ก็พากบ่ได้เลยกับห้างนี้ห้างคาเฟ่โอเนียนตอนนี้ออกมาจากคาเฟ่โอเนียนละแล้วก็ขี่รถไฟมาหลายสถานีเติบเนาะเมื่อกี้มาลงอยู่สถานีน่าจะเป็นชื่อท็อกซึมบ่ย่านออกเสียงบ่ถูกเนาะลงจากสถานีนั่น X18 แล้วก็เดี๋ยวกำลังซีย่างไปโซฟอเรสต์พาร์คเป็นสวนสาธารณะก็หวังว่าจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็เขาก็สิไปถ่ายรูปแล้วก็ไปย่างเล่นอยู่หั่นเนาะ 이상해졌어 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니
초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아 하루에 10번 내 맘이 움직여 이상하고 아름다운 느낌이 좋아 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸 너의 현재 진행형 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ingติดกับสวนสาธารณะ Soul Forest Park จะเป็นแหล่งรวมห้านคาเฟ่ที่เอิ้นว่า Soul Forest Street สำหรับสายคาเฟ่ที่มาเที่ยวเกาหลีต้องรู้จักแถวนี้เป็นอย่างดีแน่นอน แถวนี้จะเป็นถนนน้อยๆแคบๆแต่ว่าเต็มไปด้วยห้านคาเฟ่ห้านถ่ายสติกเกอร์แล้วก็ห้านขายเครื่องนักๆเต็มไปหมดเลยมื้อนี้บรรยากาศโคตรดีเหมาะแก่การย่างลิ้นหรือว่าย่างรอถ่ายรูปตอนที่เฮามาเป็นตอนเช้าวันจันทร์คนก็ยังออกมาบ่หลายปานใดเทื่อเดี๋ยวเฮาสิไปซอกคาเฟ่ฮอปปิ้งต่ออีกตื่มห้านึงไปซอกนั่งกินกาแฟ reply My heartbeat goes like cosine 내가 맘에 들면 follow 좋아요 구독 이 노래가 유명해져야 너가 날 만나줄 거잖아 그때 나를 바라볼 때 심장이 멎은 듯해 무궁화 꽃이 폈게 움직일 수 없어 baby My flowers made in your light And I'm blooming by your side You know I've been waiting for too long
ได้กาแฟมาแล้วจอกที่2แล้วจอกนี้บดตาข้างให้มันเท่าไปมีสั่งมาจะมีเค้กเป็นเค้กช็อกโกแลตเนาะแล้วก็มีสวีทพัมคินเพสทรีหรือว่าแบบพัมคินพายสำหรับ5 Low Wine Coffee Bakery ห้านนี่ขนมและกาแฟรสชาติดีเลย ตัวขนมบีจะมักตัวพัมคินพายมันจะมีความหอมของพัมคินสไปซ์แบบพอดีสำหรับกาแฟบีสังเกตว่ากาแฟเกาหลีหลายๆห้านจะเป็นกาแฟแบบที่บีมักก็คือเป็นกาแฟที่ขวดแบบมีเดียมความไปทางดาร์กมีบอดี้แบบกลางๆแล้วก็ติดความเป็นอะซิดิตี้น้อยนึงเฮ็ดให้กินแล้วสดชื่นแล้วก็กินง่ายห้านนี่ก็จะตกแต่งแบบเรียบๆใส่เฟอร์นิเจอร์เรียบๆแต่ว่ามีมุมถ่ายรูปหลายก่อนที่จะมาบีเห็นคนเกาหลีมาเช็คอินห้านนี่หลายๆแล้วก็เห็นคนเต็มตลอดแต่ว่าโชคดีขนาดมื้อที่เฮามาวันจันทร์ตอนเช้าเฮ็ดให้คนยังบ่ทันหลายเทื่อบีแนะนำเลยถ้าใครอยากมาเที่ยวคาเฟ่อยู่เกาหลีอยากให้มาแต่เช้าๆแล้วก็อยากให้หลีกเลี่ยงวันเสาร์วันอาทิตย์เพราะว่าอยู่เกาหลีคนมาเที่ยวคาเฟ่หลายอีหลีสำหรับไผที่ได้มาแถวโซฟอเรสต์สตรีทบีก็แนะนำให้ลองมาเบิ่งห้านนี่แล้วก็ยังมีอีกหลายๆห้านอยู่แถวนี้ถ้ามักสไตล์แบบใดก็สามารถมาเลือกกันได้จากคาเฟ่ตัวเมื่อกี้ตู่ซูฟอเรสต์พาร์คแล้วเฮายางมาอีกแป๊บหนึ่งก็จะมาเจอตึกดีออตัวนี้เป็น pop up store ของ Dior เดี๋ยวนี้ที่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นฮอตสปอตคนกำลังมาถ่ายรูปหลายเขาก็เลยว่ายางมาประมาณ15 นาทีแล้วก็มาฮอดเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะแต่ผมสิถ่ายได้บ่เพราะแบบว่าคนหลายแหงคนเป็นล้านนะเป็นมุม Instagram ที่ว่าคนมักมาถ่ายรูปเนาะทางหลังก็จะเป็นแบบตึก Dior ตัวนี้เห็นป่ะก็เนาะถ้าใครมาแถวซองซูเนาะสถานีซองซูหรือว่ามาคาเฟ่อยู่แถวโซฟอเรสเนาะก็สามารถแบบว่ายางมาได้ยางมากับแบบ15 นาทีก็โอเคอยู่เนาะก็แบบบ่ได้ไกลหลายนะเดี๋ยวให้เป็นบรรยากาศเนาะแบบคนกำลังแบบถ่ายรูปอยู่แบบข้างหลังเห็นบ่แต่กับบริยากหลายนะเพราะว่าเขาเจ้ากันยางเขายางออกกะถ่ายแป๊บนึงแล้วก็เปลี่ยนกันสินะกะได้อยู่ต้องได้ใช้เวลาหน่อยนึงกับความอดทนนิดนึงเนาะก็โอเคอยู่เนาะโดยรวมๆกันแล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นแถวที่แบบนะฮะคันนะยางได้สบายๆแล้วก็ช่วงนี้มากับอากาศก็แบบค่อนข้างแบบว่าบ่ร้อนหลายเนาะกันยางได้พอกำลังสิเข้าออทัมมาช่วงนี้โอเคภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวขึ้นมาตอนนี้ประมาณ2:30เดี๋ยวกาขึ้นมาน่าจะทันไปหอสมุดตื่นอยู่ที่ห้างโคเอกเดี๋ยวไปเจอกันญี่ปุ่นเนาะฮอดหอสมุดเนาะสตาร์ฟิลแล้วจากสถานีซองซูที่ว่าเข้าไปทางโฮมกับรีออมเมื่อกี้นะขี่รถไฟมาประมาณ8 สถานีเนาะแล้วก็มาลงสถานีตัวนี้เชื่อมันติดกับโคเอกมอลเลยแล้วก็ย่างขึ้นมาแล้วก็จะเจอกับห้องสมุดตัวนี้เลย
ห้องสมุดตัวนี้กำลังแบบว่าคนแบบมาถ่ายรูปอย่างสิขนาดหลายแล้วก็แต่ว่าเข้าไปในเฮาต้องได้แบบเก็บเสียงได้น้อยนึงเพราะว่าเป็นบอลที่ว่าเขาจะมาอ่านปึ้มมันบอกเฮาก็ต้องได้แบบว่าเฮ็ดเสียงดังเพราะเสียงดังบ่ได้ก็ต้องได้รักษาแบบว่าความสงบให้เขาเจ้าได้น้อยนึงสิแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งเฮาสิเข้าไปเนาะคนหลายคนเป็นล้านอีกแล้วทุกมอนที่เข้าไปมันเนี่ยแบบคนเป็นล้านตลอด สตาร์ฟิลด์เป็นหอสมุดขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางห้างด้วยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์โดยมีสั้นวางปึ้มที่สูงเท่ากับตึก 2-3 สั้นเฮ็ดให้บรรยากาศเป็นบอลท้ายรูปที่ฮอตฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวที่จริงเขาก็คาดการไว้หั่นแหละว่าคนมันน่าจะหลาย แต่บ่คิดว่าคนมันสิหลายขนาดนี้โดยเฉพาะมื้อที่เฮามาเป็นมื้อที่มีกลุ่มทัวร์ลงเฮ็ดให้คนหลายเป็นพิเศษแต่มื้อนี้บีสิมาแชร์เทคนิคที่บีใช้ให้ท้ายรูปออกมาแนวใดบ่ให้ติดทัวร์เริ่มจากมุมทำอิฐที่เป็นมุมมหาชนก็คือมุมคันไดเรือนตัวนี้ทุกคนมาก็ต้องถ่ายมุมนี้อย่างแน่นอนถามว่าสิถ่ายมุมนี้ให้บ่ติดคนได้บ่ก็ได้หั่นแหละก็ต้องอาศัยมุมกล้องและก็จังหวะดีๆคือรูปตัวอย่างก็จะประมาณนี้แต่มุมที่บีแนะนำก็จะเป็นมุมนี้ยังบ่ทันเห็นคนถ่ายหลายเทื่อให้ทุกคนย่างมาทางหน้าคันไดเรือนจะมีสั้นหนังสือใช้สั้นวางหนังสือตัวนี้บังคนที่อยู่ข้างหลังทั้งหมดแล้วก็ถ่ายดักขึ้นไปเขาจะเห็นสั้นวางหนังสือจนฮอดสั้นถึงสุดเลยรูปที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้หับห้องว่ามุมนี้บ่ติดทัวร์อย่างแน่นอนหรือบ่สั้นก็ให้ทุกคนขึ้นมาสั้น2แล้วก็ถ่ายรูปจากสั้น2ลงไปก็จะง่ายกว่าเพราะคนบ่หลายแล้วก็จะได้มุมกว้างของหอสมุดอีกรูปตัวอย่างก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยตอนนี้พวกเรากลับมาที่แถวฮงอีกมาถ่ากินไส้มื้อนี้แบบอยากกินไส้ก็เลยขี่กลับมาจากโคเอกนั่งรถไฟมาแล้วก็เดี๋ยวนี้มาถ่าคิวเป็นคิวแรกเพราะว่าห้างเต็มแล้วก็เขาไปลงซื้อคิวเวลาน่าจะเป็นไส้วิดเซตโอเคซามิดาสำหรับห้านนี้ก็จะเป็นห้านที่ขายเมนูก๊อบจังจะเป็นเมนูปิ้งใส่งัวแบบเกาหลีเวลาที่เฮามากินพนักงานก็จะมาบริการปิ้งให้และก็จัดแจงให้ทุกอย่างเฮาก็มีแต่ท่ากินอย่างเดียวเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่บีได้ลองเมนูนี้เลยบีอยากบอกว่ามันแซ่บอีหลีบีบ่ฮู้ว่าเป็นหยังแต่รู้สึกว่าใส่อยู่นี่มันบ่มีกลิ่นคาวเลยสำหรับไผที่มักเมนูพวกแบบเครื่องในพวกปิ้งใส่อย่างซี่เนาะกาถ้าหาว่าได้มาเกาหลีกะพลาดบ่ได้เด็ดขาดกับเมนูนี้มันเป็นแบบว่าตอนแบบใส่ที่แบบเป็นน้ำมันล้วนๆเท่านะเดี๋ยวขอซิมก่อนนะจ้ำตัวนี้มองอันนี้มันตับเห็นบอกทุกคนเห็นบอกใส่ตัวนี้นะน้ำเป็นน้ำมันล้วนๆเลยเห็นบอกตัวนี้นะโคตรแซ่บเลยเดี๋ยวมาลองซิมตัวใส่ตัวนี้เนาะใส่ตัวตุ้ยๆนะต้องใส่ที่แบบถูกต้องเดี๋ยวเราจะมาจิ้มน้ำจิ้มตัวนี้แล้วก็กินกับข้าวยันตอนน้ำมันแบบละลายในปาก
บ่ไม่กินข้าวบ่ไม่กินเหมือนเขาเจ้าล่างใส่แบบดีแล้วก็แบบข้างในนะเป็นแบบน้ำมันแบบล้วนๆเลยแซ่บก็จะแถมแบบแกงหันเป็นแกงแบบซีฟู้ดมีกุ้งแล้วก็มีตอนปูเดี๋ยวลองขอซีน้ำซุปก่อนน้ำซุปแบบหวานแล้วก็มีความเผ็ดนิดนึงตัดเลี่ยนกับใส่หมูได้ดีเลยแซ่บเยี่ยงสภาพเยี่ยมมาเลย ก็จบกันไปแล้วกับ Korea Walk มื้อที่ 3 มื้อนี้เราพาทุกคนไปเที่ยวตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำเลย ถ้าใครมักคลิปเที่ยวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้2 บีเด้อแล้วฝากติดตามว่าอีพิโซดต่อไปบีจะพาทุกคนไปเที่ยวซะอีกรับรองว่าคลิปหน้ามีแต่บอลเด็ดๆทั้งนั้นเลย จะพาทุกคนไปกินห้านป้า Netflix เนาะอยู่ที่ตลาดกวางจังแซ่บเพิ่นเรียนเนี่ยแซ่บคนเขาคิวหลายเขาได้เงินตามแล้วนี่